ครับนี่ตุกำลังเลือกอะไรกำลังคัดต้นข้าวอยู่ครับเป็นข้าวพันธุ์ที่คัดพันธุ์เพาะลงกับถางแล้วทีนี้เราจะไปปลูกเราต้องมาคัดอีกทีว่าต้นไหนมันที่มันดูลักษณะแข็งแรงหน่อยอันนี้คือไปปลูกเพื่อที่จะเอาเมล็ดมันไว้ทำพันธุ์อีกทีหนึ่งครับผมแปลงที่จะปลูกไว้ทำพันธุ์ต้องเลือกเฉพาะต่างหากไม่ได้เลือกเอาในแปลงนามาทำพันธุ์ไม่ได้เลือกนาทั่วไปมาทำพันธุ์อ๋อนี่ที่แยกเป็น2 กองนี่มันต่างกันยังไงกองนี้จะสมบูรณ์ที่สุดกองนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ดีเลยก็ทิ้งเหมือนกันทิ้งเลยทิ้งไปเหมือนกันแต่นี่ต้นมันจะใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็จะหลังจากคัดเสร็จแล้วก็จะพิจารณาดูว่าตัวที่มันเยอะอย่างเงี้ยตัวที่มันต้นแข็งแรงมันเยอะไหมถ้าต้นแข็งแรงเยอะพวกนี้ก็จะทิ้งเลยแต่ถ้าต้นแข็งแรงไม่ค่อยเยอะนี่ก็จะเอาต้นระดับกลางไว้ด้วยถ้าเกรด A ครับมากพอเกรด B นี่ทิ้งเลยให้ปลาตะเพียนไปเลยให้ปลากินครับที่ปลากินไม่เหลือแล้วครับนี่มันเป็นข้าวอะไรข้าวเจ้าหอมเวสสันตระบางคนก็เรียกข้าวมะลิเวสสันตระบางคนก็จะเรียกข้าวพระเวทจริงๆเป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นเองแต่ว่า ชาวบ้านท่านี้ก็จะเรียกตามความสมัครใจที่เขาจะเรียกตั้งขึ้นเองเป็นข้าวพันธุ์ใหม่ที่ปรับปรุงขึ้นมาหมายความว่าตั้งแต่ปีพันธุ์นี้ตู้เป็นคนปรับปรุงขึ้นมาใช่ครับทำไมตั้งชื่อว่าเวสสันตระคนอีสานเขาจะเวลาพูดอะไรพูดติดปากว่าถ้างามเหมือนพระเวทอย่างเงี้ยโอ้งามพระเวทเงี้ยพระเวทก็คือพระเวสสันดรครับแต่นี่มันเป็นข้าวที่ลักษณะมันจะสวยกว่าข้าวมะลิ105เม็ดมันใหญ่กว่าระดับหนึ่งแล้วก็เรียวยาวสวยแล้วก็เลยตั้งชื่อไว้แล้วก็อีกอย่างตั้งใจว่าจะให้คนที่เขาปลูกเขากินได้ระลึกถึงว่าจะกินข้าวนี่ต้องกินให้มันเป็นบุญเป็นกุศลบ้างพระเวสสันดรก็จะเป็นปางของพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญทานบารมีผมก็อาศัยลักษณะการตั้งชื่อของคนโบราณมาผนวกกับเป้าหมายที่ของตัวเองเพื่อให้ข้าวเป็นสิ่งที่ชักนำจิตวิญญาณของคนให้เจริญขึ้นในความเข้าใจของคนทั่วไปหรือชาวนาส่วนใหญ่ของประเทศนี้ก็ว่าได้คนที่จะคัดพันธุ์ข้าวก็คือกรมการข้าวกรมการข้าวเป็นหน่วยงานของรัฐก็ชาวบ้านก็เข้าใจอย่างนั้นนักวิชาการบางคนก็เข้าใจอย่างนั้นจริงๆแล้วคนที่ทำเรื่องการคัดพันธุ์ข้าวได้ดีที่สุดก็คือเกษตรกรเพราะว่าเกษตรกรเขาคัดอยู่ที่แปลงนาของเขาแล้วก็ปลูกในแปลงนาของเขาเวลาคัดอยู่ที่ศูนย์วิจัยมันก็จะเป็นสภาพดินฟ้าอากาศที่ศูนย์วิจัยเวลามาปลูกที่บ้านของเกษตรกรที่นาเกษตรกรมันก็จะเป็นสภาพดินฟ้าอากาศที่เปลี่ยนไปมันอาจจะดีที่สุดที่ศูนย์วิจัยแต่ว่ามาถึงแปลงของเกษตรกรอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับไม่ได้เรียนอะไรมาทางกระทรวงเกษตรอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยก็เรียนแต่ว่าไม่ได้เรียนในสถาบันเลยเรียนในแปลงนาเรียนในพื้นที่เรียนในแปลงนาอาศัยความรู้ทางวิชาการจากการบรรยายของผู้ที่มีความรู้ชาวนาไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเป็นแค่นาอย่างเดียวและไม่จำเป็นว่าจะต้องรู้เฉพาะนาอย่างเดียวเหตุบ้านการเมืองทุกอย่างจะต้องรู้เท่าทันไม่งั้นก็โดนพ่อค้ากดหัวอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องสังคมเรื่องเหตุบ้านการเมืองชาวนาจะต้องรู้ทุกคนนี่เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งไม่เช่นนั้นชาวนาจะตามไม่ทันการเอาเปรียบของพ่อค้านายทุนของนักการเมืองของข้าราชการถ้าเรารู้เท่าทันเราก็จะสามารถที่จะกำหนดทิศทางของตัวเองได้กำหนดทิศทางของประเทศชาติได้คือความจำเป็นอย่างยิ่ง ค
ข้าวโพดอะไร ทอดข้าวเหนียวพันธุ์พื้นเมืองครับ นี่ข้าวโพดพันธุ์พื้นเมือง อันนี้อะไรนี่พวกเรา อันนี้เป็นถั่ว นี่ไม่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์เฉพาะข้าวนะแต่เก็บทุกอย่างนี่ดูเวลาดูหลังพินิจพิจารณารวงข้าวนะครับละเมียดละไมละเอียดอ่อนมาก ถ้าอยู่คนเดียวครับ อยู่คนอื่นก็หาพระผมว่าดูอะไรนักหนาเขาครับ มีคนพูดใช่ไหม มีเยอะคิดคนละอย่างผมก็สงสัยเหมือนกันแล้วทำไมก็จ้องอะไรนักหนาโทรทัศน์มีอะไรดีในโทรทัศน์ผมก็ชอบอย่างเงี้ยผมก็คัดของผมอย่างเงี้ย มีความสุขกับการ ก็มีความสุขของผม อยู่กับวิถีของเรานะที่เวลาคัดอย่างนี้ ผมจะคัดรวงจากแปลงก่อน เลือกลักษณะกอลักษณะรวงก่อนลักษณะเมล็ดก่อนกอใหญ่ แข็งแรงแล้วก็รวงยาวจับเมล็ดค่อนข้างมาก แล้วก็เมล็ดยาวสวย เมล็ดที่ยาวสวยเป็นยังไงอันนี้พันธุ์อะไรนะ สุพรรณบุรีหนึ่ง อันนี้ข้าวเจ้าใช่ไหม ข้าวเจ้านาปรัง นี่ลักษณะเม็ดมันจะยาว จะยาว ๆพอเราคัดเมล็ดได้แล้ว ก่อนที่จะเอาไปเพาะ เราต้องทำยังไงก่อนหรือว่าเอาเมล็ดนี้ไปเพาะเลย ผมคัดรุ่นแรกผมคัดเป็นข้าวเปลือกมา แล้วก็มาแกะออกแกะเป็นข้าวกล้องอย่างเงี้ยจะไปเพาะในถุงแกลบดำนั่นคือรุ่นแรกที่ผมได้เป็นข้าวเปลือกมาเป็นชุดเป็นกิโล แต่ว่าตอนนี้ผมคัดมาเป็นรุ่นที่3นี่จะเพาะรุ่นที่4แล้วผมเมื่อเพาะได้รุ่นที่4เนี่ยการคัดมันจะง่ายขึ้น โดยเริ่มแรกเราคัดจากรวงจากแปลงมาแล้ว ครับ แล้วทีนี้ผมจะมาสุ่มเก็บออกมาทีละจากประมาณโคนรวงประมาณสักผมไม่เก็บมากเสียดายเอามาสัก2-3 เม็ดแล้วก็ตรงกลางรวงมาอีกสัก3 เม็ด มันมีความแตกต่างกันยังไง เพื่อที่จะเช็คดูว่าจากโคนถึงยอดรวงมันจะลักษณะข้าวสารข้างในจะเหมือนกันไหม ครับ 3 ตำแหน่งเอามาแกะ ลักษณะเม็ดที่ดีพอแกะเปลือกออกแล้วไอ้ตัวเนื้อข้าวสารข้างในเนี่ย เราดูยังไง ถ้าเป็นข้าวเจ้าจะต้องออกลักษณะใสอย่างเงี้ยเมล็ดข้าวใสเป็นข้าวเจ้าแน่นอน แล้วก็เมล็ดข้าวเปลือกยาว เมล็ดข้าวกล้องยาว แล้วก็ไม่มีหัก แล้วก็ไม่มีท้องไข่ลักษณะท้องไข่มันจะเป็นสีขาวขุ่นอยู่ประมาณตำแหน่งนี้ของเมล็ด ซึ่งตัวนี้มันหาไม่เจอแล้ว ครับ เพราะว่าผมคัดมาเป็นรุ่นที่4มันไม่ค่อยมี นี่หมายความว่าแรก ๆ ตอนที่ไปปลูก เพื่อที่จะคัดเมล็ดเนี่ย เราก็ต้องเอาไอ้เม็ดข้าวสารที่แกะแล้วก็เช็คแล้วว่ามันบริสุทธิ์ ครับ มันดีเนี่ย เอาเนี้ยไปเพาะ ครับ อืมทำไมตัวหลังถึงได้ลุกขึ้นมาคัดสายพันธุ์เก็บเมล็ดพันธุ์เอง เมล็ดพันธุ์ในความรู้สึกผมมันคือชีวิตที่คือจิตวิญญาณของเกษตรกร มันคือหัวใจ มันคืออาวุธชิ้นสุดท้ายและอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของชาวนา หมายความว่าอย่างไร ชาวนาที่ยังมีเมล็ดพันธุ์เป็นของตัวเองเนี่ย ต่อให้แล้ง ต่อให้ท่วม ต่อให้น้ำท่วม ต่อให้ฝนแรงต่อให้เกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาเขาก็ยังอยู่ได้ เพราะเขามีเมล็ดพันธุ์ที่เป็นของตัวเอง ไม่ต้องได้พึ่งเมล็ดพันธุ์จากคนอื่น แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้มีเมล็ดพันธุ์ของตัวเอง ต่อให้มีระบบชลประทานที่สมบูรณ์แค่ไหน